เที่ยววัดถาดท่องตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นตะกี้เฮาก็อยู่นี่แหละอยู่นี่สมัยตะกี้กับบวชที่นี่เฮาก็ลงไปอยู่ทางสีบุญเรื่องวัดถาดท่องบ้านขึ้นศักดิ์ตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นพอดีมื้อนี้เฮาก็ขึ้นมาเล่นมาตาเสาคุณหรือว่ามาตาเสามาเล่น